หน่วยการเรียนรู้ที่1นี้นะครับที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดและจุดมุ่งหมายของการวัดและประเมินผลการศึกษาเนี่ยนะครับเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับความมุ่งหมายของการวัดและประเมินผลการศึกษาด้วยซึ่งเวลาเราพูดถึงการวัดและประเมินผลการศึกษาเนี่ยนะครับก็จะมีบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการสอบการวัดหรือการสอบวัดอยู่หลายฝ่ายด้วยกันไม่ว่าจะเป็นครูผู้สอนตัวผู้บริหารนักวิชาการศึกษาหรือแม้กระทั่งผู้ที่ให้คำปรึกษานะครับหรือนักแนะแนวโดยบุคคลดังกล่าวสามารถใช้กระบวนการวัดที่หลากหลายเพื่อให้ได้มาซึ่งผลการวัดหรือผลการเรียนรู้ของผู้เรียนเพื่อการตรวจสอบผลการจัดการเรียนการสอนการใช้หลักสูตรและเพื่อเป้าหมายอื่นๆนะครับตามความมุ่งหวังที่วางไว้หรือกำหนดไว้โดยบทบาทหน้าที่ของการวัดและประเมินผลพอสรุปความมุ่งหมายของการวัดและประเมินผลการศึกษาได้ดังนี้ครับข้อแรกนะครับเพื่อการจัดตำแหน่งเป็นการนำผลการวัดหรือผลการเรียนรู้ของแต่ละบุคคลนะครับมาจัดกลุ่มระดับความสามารถเพื่อจัดประเภทและตำแหน่งโดยอาศัยเครื่องมือหรือแบบทดสอบในการสอบวัดด้านผลสัมฤทธิ์หรือจะเป็นความถนัดหรือความพร้อมเป็นหลักนะครับโดยคะแนนที่เป็นผลการวัดหรือผลการเรียนรู้ที่ได้จากการทดสอบเนี่ยก็จะถูกนำมาจัดกลุ่มหรือเรียงลำดับหรือให้ระดับคะแนนนะครับที่แสดงความรู้ความสามารถตามเงื่อนไขแล้วก็ข้อตกลงที่กำหนดในปัจจุบันความมุ่งหมายเพื่อการจัดตำแหน่งนี้เป็นที่นิยมใช้กันมากที่สุดใน2ลักษณะนะครับลักษณะแรกนะครับเพื่อการคัดเลือกเป็นการวัดและประเมินที่ใช้การสอบหรือผลการวัดหรือผลการเรียนรู้เพื่อจัดผู้สอบเป็นกลุ่มประเภทที่รับหรือจะไม่รับเข้าเรียนนะครับผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์การวัดจะคำนึงถึงระดับความรู้จากคะแนนการสอบเพื่อการตัดสินผลโดยมีเกณฑ์กำหนดไว้ชัดเจนนะครับซึ่งอาจจะเป็นร้อยละของคะแนนที่สอบได้หรือจำนวนที่ต้องการโดยจัดเรียงลำดับตามคะแนนที่สอบได้แบบทดสอบที่นำมาใช้ในการสอบคัดเลือกจะมีแนวโน้มค่อนข้างยากลักษณะที่2นะครับเพื่อการจำแนกเป็นการวัดและประเมินที่ใช้ผลการสอบผลการวัดหรือผลการเรียนรู้ในการจำแนกความเก่งความอ่อนสอบได้หรือสอบตกนะครับการสอบหรือการวัดนี้ใช้กันมากในระบบการเรียนการสอนเช่นการสอบระหว่างภาคเรียนปลายภาคหรือปลายปีโดยการจำแนกจะจัดเป็นกลุ่มหรือการเรียงลำดับก็ได้ความมุ่งหมายของการวัดและประเมินผลข้อที่2นะครับก็คือเพื่อการวินิจฉัยเป็นการวัดและประเมินที่ใช้ผลการสอบหรือผลการวัดหรือผลการเรียนรู้นะครับเพื่อค้นหาความโดดเด่นความด้อยความเก่งหรือความอ่อนในเนื้อหาในเรื่องราวเพื่อค้นหาสาเหตุอันจะเป็นประโยชน์ต่อการปรับปรุงพัฒนาและก็ซ่อมเสริมนะครับการนำผลการสอบหรือการวัดไปใช้วินิจฉัยนั้นมีหลายลักษณะด้วยกันลักษณะแรกนะครับเพื่อการปรับปรุงการเรียนการสอนการวัดลักษณะนี้มุ่งนำผลการสอบหรือผลการวัดหรือผลการเรียนรู้มาตรวจสอบความเด่นด้อยในเนื้อหานะครับเรื่องราวของผู้เรียนเช่นยกตัวอย่างในวิชาคณิตศาสตร์นะครับเรื่องการบวกเลขผู้สอนทำการสอบผู้เรียนด้วยการใช้แบบทดสอบถ้าผู้สอนสามารถบอกความบกพร่องของผู้เรียนได้ว่าเป็นเรื่องใดโดยพิจารณาจากข้อที่ผู้เรียนทำผิดก็จะทราบว่าผิดเรื่องใดยกตัวอย่างนะครับเช่นผิดเพราะไม่ทดเลขจากหลักหน่วยไปเป็นหลัก10หรือจากหลัก10ไปเป็นหลักร้อยหรือบวกผิดเพราะนับรวมผิดในตัวเลขคู่ใดหลักใดนะครับก็จะเป็นประโยชน์สำหรับครูในการสอนซ่อมเสริมเพื่อให้ผู้เรียนมีผลสำลิดดีขึ้นนอกจากนั้นอาจจะพิจารณาผลการสอบว่าจุดประสงค์ใดเรื่องใดที่ผู้เรียนได้คะแนนสูงต่ำหรือบรรลุหรือไม่บรรลุผลการเรียนลักษณะที่2นะครับเพื่อเป็นการหาแนวทางในการจัดกิจกรรมโดยนำผลการสอบผลการวัดหรือผลการเรียนรู้เนี่ยมาช่วยในการเลือกหรือจัดกิจกรรมที่เหมาะสมกับสภาพความสามารถของผู้เรียนในแต่ละคนหรือในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้การสอบหรือการวัดแบบนี้นะครับมุ่งตรวจสอบความรู้พื้นฐานหรือระดับความรู้ความสามารถของผู้เรียนเพื่อจัดกิจกรรมหรือแนะแนวทางในการศึกษาต่อการเลือกแผนการเรียนตลอดจนการประกอบอาชีพได้จุดมุ่งหมายข้อที่3นะครับเพื่
พื่อการเปรียบเทียบความก้าวหน้าของผู้เรียนเป็นการตรวจสอบผลการเรียนเพื่อพิจารณาพัฒนาการหรือความงอกงามในการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยเปรียบเทียบความสามารถของผู้เรียนในเวลาหนึ่งกับอีกเวลาหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะเป็นก่อนเรียนกับหลังเรียนต้นเทอมกับปลายเทอมภาคแรกกับภาคหลังหรือต้นปีกับปลายปีนะครับการวัดในลักษณะนี้จะต้องกระทำ2 ครั้งแล้วนำผลข้อมูลของการสอบเนี่ยผลการวัดหรือผลการเรียนรู้เนี่ยมาเปรียบเทียบกันเพื่อพิจารณาความก้าวหน้าในการเรียนรู้ของผู้เรียนว่าดีขึ้นหรือลดลงมีการพัฒนาหรือไม่อย่างไรนะครับพัฒนาไปเท่าไหร่ถ้ายังพัฒนาน้อยหรือไม่พัฒนาเลยผู้สอนก็ต้องทำการสอนซ่อมและก็เสริมให้มากขึ้นซึ่งในการเปรียบเทียบกับตัวผู้เรียนเองหรือกับผู้อื่นเนี่ยทั้งนี้แล้วแต่เป้าหมายที่ต้องการและวิธีการที่นำมาใช้ด้วยความมุ่งหมายของการวัดและประเมินผลการศึกษาข้อที่4นะครับก็คือเพื่อการพยากรณ์การวัดและประเมินผลลักษณะนี้นะครับเป็นการนำผลการสอบผลการวัดหรือผลการเรียนรู้ในปัจจุบันของผู้เรียนเนี่ยไปคาดคะเนความสำเร็จในอนาคตเช่นการสอบคัดเลือกหรือการสอบด้านความถนัดทางการเรียนผลการสอบหรือการวัดต้องพิจารณาถึงระดับความสามารถของผู้เรียนที่มีอยู่เพื่อใช้ในการคาดคะเนการเรียนว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จครับหรือต้องการเรียนอะไรจึงจะเหมาะสมการสอบวัดจึงต้องมุ่งเน้นที่ศักยภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญผลการเรียนในลักษณะนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนในการปรับปรุงและพัฒนาศักยภาพของตนเองให้มีประสิทธิภาพและถูกทิศทางมากขึ้นความมุ่งหมายของการวัดและประเมินผลการศึกษาข้อที่5นะครับเพื่อการประเมินค่านะครับหรือ evaluation เนี่ยเป็นการวัดและประเมินลักษณะที่ต้องการนำผลการสอบหรือผลการวัดหรือผลการเรียนรู้มาประเมินคุณภาพการจัดการเรียนการสอนหรือการจัดการศึกษาในภาพรวมว่ามีผลสำลิดตามความมุ่งหมายของการจัดการศึกษาที่กำหนดไว้หรือไม่หลักสูตรที่ใช้มีความเหมาะสมหรือไม่ผลการวัดประเภทนี้จะเป็นข้อมูลสารสนเทศนะครับที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้บริหารหรือนักวิชาการใช้ในการพิจารณาปรับปรุงคุณภาพการศึกษาทางด้านตัวผู้เรียนตัวผู้สอนผู้บริหารเองรวมถึงการบริหารจัดการการเรียนการสอนและหลักสูตรถ้าพิจารณาตามระเบียบของการวัดและประเมินผลการเรียนและแนวปฏิบัติโดยทั่วไปนะครับได้กำหนดจุดประสงค์ในการวัดและประเมินผลการศึกษาหรือผลการเรียนรู้เนี่ยไว้หลายลักษณะด้วยกันลักษณะแรกนะครับเป็นการวัดและประเมินเพื่อปรับปรุงสภาพการเรียนการสอนมีจุดมุ่งหมายเพื่อนำผลการสอบหรือผลการวัดหรือผลการเรียนรู้ของผู้เรียนไปใช้ในการปรับปรุงสภาพการเรียนการสอนการวัดและประเมินผลตามกลุ่มสาระการเรียนรู้หรือจุดประสงค์การเรียนรู้ตลอดจนการวัดและประเมินเมื่อสิ้นสุดการเรียนการวัดและประเมินลักษณะนี้นะครับจะดำเนินการเป็น3ระยะด้วยกันก็คือก่อนเรียนระหว่างเรียนและเมื่อสิ้นสุดการเรียนลักษณะที่2นะครับการวัดและประเมินผลเพื่อการตัดสินผลการเรียนมีจุดมุ่งหมายเพื่อนำผลการสอบหรือผลการวัดหรือผลการเรียนรู้ที่เป็นผลการเรียนโดยสรุปไปใช้ในการให้ระดับผลการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆหรือการตัดสินผลการเรียนในแต่ละรายวิชาตลอดจนการตัดสินผ่านหรือการเลื่อนชั้นซึ่งในการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3เนี่ยเป็นการตัดสินในแต่ละระดับชั้นส่วนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจะเป็นการตัดสินในการผ่านช่วงชั้นหรือการจบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานนั่นเอง